มีรายงานจากทั่วโลกที่ผู้คนตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วพบกับเงาดำปริศนาชายสวมหมวกปีกกว้างไม่เคยมีใครเห็นหน้าเขาพวกเขารับรู้แค่ความกลัวที่อธิบายไม่ได้บางทีสิ่งนี้อาจไม่ใช่แค่ความฝันแต่มันอาจเป็นอะไรที่มากกว่านั้นวันนี้เลเจนด์วิสเกอร์ขอพาไปพบกับตำนานชายในหมวกปีกกว้างหรือแฮทแมนซึ่งหลอกหลอนผู้คนไปทั่วโลกและตัวแอดเองก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยพบเจอกับแฮทแมนเช่นกันในตอนที่ยังเป็นเด็กนะครับซึ่งประสบการณ์ของแอดเองจะขออนุญาตเล่าให้ฟังซึ่งแอดยืนยันว่าแอดเคยพบสิ่งนี้มาด้วยตัวเองจริงๆแต่วิจารณญาณอยู่ที่ไหนก็เอามากอดไว้ข้างๆกันก็แล้วกันในตอนนั้นแอดอายุประมาณ10 ขวบได้คืนนั้นเป็นเวลาตี 3ที่ห้องนอนของน้าที่บ้านของยายแอดตื่นขึ้นเพราะอยากจะไปเข้าห้องน้ำทันใดนั้นเองสิ่งที่ปรากฏเหนือตู้เสื้อผ้าคือหมวกสีดำและหัวที่สวมใส่มันแอดคิดว่าน่าจะตาฝาดจึงหลับตาในห้องของน้ามันไม่มีสิ่งนี้นี่นาเมื่อลืมตาเจ้าสิ่งนั้นก็ยังอยู่ตรงนั้นนึกขึ้นได้ถึงความผิดปกติแอดจึงรีบปลุกพ่อและแม่ที่นอนข้างๆกันในทันทีแต่ก็ไม่มีใครตื่นขึ้นมาเลยไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่สิ่งที่ทำได้คือนอนและจ้องมองเจ้าเงาดำที่มีลักษณะเหมือนหัวใส่หมวกปีกกว้างทั้งสองหัวนั้นความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วจนแอดไม่กล้ากระดุกกระดิกตัวเลยนานเท่าไหร่ไม่รู้จนเผลอหลับไปและเมื่อตอนเช้าแอดก็ได้ตื่นขึ้นมามองไปที่หลังตู้เสื้อผ้ามันไม่มีอะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่าพูดมาถึงตรงนี้หลายๆคนก็คิดว่ามันก็คงเป็นเหมือนฝันร้ายทั่วๆไปนั่นแหละแบบบูกี้แมนที่จะมาคอยหลอกหลอนเด็กๆที่ไม่ยอมหลับตอนกลางคืนยังไงล่ะเว้นเสียแต่ว่าในตอนนั้นแอดรู้ตัวว่าไม่ได้ฝันและสิ่งที่เห็นนั่นมันเป็นของจริงเวลาก็ผ่านไปเนิ่นนานจนแอดก็ลืมเลือนสิ่งนี้ไปแล้วและคิดว่าช่างมันเถอะมันก็คงเป็นอะไรสักอย่างนั่นแหละจนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้แอดก็ได้พบกับข้อความที่บอกว่ามีผู้คนจากทั่วโลกพบเห็นเงาของชายดำปริศนาใส่หมวกปีกกว้างไม่ว่าจะเป็นลักษณะแบบแฮทแมนหรือเป็นหมวกแบบทรงสูงก็มีหรือที่เรียกว่า Walking Sam ตามตำนานพื้นบ้านของชาว Native American ซึ่งตามตำนานของ Walking Sam มีลักษณะที่คล้ายกับตำนานของ Hatman อย่างไม่น่าเชื่อต่างกันก็ตรงที่ Walking Sam เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายที่คอยมาหลอกหลอนวัยรุ่นชาวอินเดียนแดงโน้มน้าวให้เขาทำการซืบตัวเองไปหากมันทำสำเร็จดวงวิญญาณของเหยื่อก็จะไปห้อยต่องแต่งอยู่ใต้แขนของมันแบบนี้ในการปรากฏตัวพวกมันมักจะปรากฏตัวในห้องนอนเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างสูงใหญ่ยืนแข็งทื่อไม่ขยับตัวมองไม่เห็นใบหน้าและรายละเอียดอื่นใดเหมือนมันมีเครื่องกำบังที่ดูดกลืนแสงเข้าไปจนทั้งร่างกลายเป็นหลุมดำเรื่องราวของแฮทแมนมันก็ควรจะเป็นปริศนาอยู่แต่เพียงเท่านั้นเว้นเสียแต่ว่าผู้ใช้Redditรายหนึ่งได้ชี้โพรงให้กระรอกว่าแฮทแมนนั้นแท้จริงแล้วอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวประเภทหนึ่งก็เป็นได้ซึ่งมนุษย์ต่างดาวที่ว่านั้นมันมีลักษณะที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆเรื่องราวเริ่มขึ้นในคืนวันที่11 ตุลาคมคศ1973ณริมฝั่งแม่น้ำพาสคากูล่ารัฐมิสซิสซิปปีสหรัฐอเมริกาเมื่อชาวฮิกสันวัย42 ปีและแคลวินปาร์เกอร์วัย19 ปีกำลังตกปลาอยู่ที่ท่าเรือของอู่ต่อเรือร้างในค่ำคืนที่แสนจะธรรมดาค่ำคืนอันเงียบสงบถูกทำลายลงด้วยเสียงหวีดแหลมสูงของแรงดันของอะไรบางอย่างคล้ายไอน้ำเมื่อพวกเขาหันไปตามเสียงก็ได้พบกับวัตถุบินรูปทรงวงรีหรือลูกรักบี้ความยาวประมาณ 30-40 ฟุตลอยนิ่งอยู่เหนือพื้นดินเพียงไม่กี่หลา
ส่องแสงสว่างสีฟ้าจ้าไปทั่วบริเวณทันใดนั้นช่องเปิดของยานก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับสิ่งมีชีวิต3 ตนที่ลอยออกมาหาพวกเขาพยานอธิบายลักษณะของพวกมันว่ามีผิวหนังเหี่ยวย่นสีเทาคล้ายผิวช้างศีรษะติดกับหัวไหล่โดยไม่มีคอลำตัวคล้ายหุ่นยนต์ไม่มีดวงตามีเพียงรอยกรีดตรงปากและมีส่วนที่ยื่นแหลมคล้ายแครอทบริเวณที่ควรจะเป็นจมูกและหูส่วนมือมีลักษณะคล้ายก้ามปูหรือครีมหนีบเมื่อสิ่งมีชีวิตนั้นเข้าประชิดตัวปาร์เกอร์ตกใจกลัวจนหมดสติขณะที่ฮิกสันถูกทำให้กลายเป็นอัมพาตและถูกพาลอยเข้าไปในยานภายในยานฮิกสันอ้างว่าเขาถูกจับตัวให้นอนลอยตัวอยู่กลางอากาศก่อนที่อุปกรณ์ประหลาดคล้ายกลไกดวงตาขนาดใหญ่จะลอยออกมาจากผนังเพื่อสแกนตรวจสอบร่างกายของเขาเหตุการณ์ดำเนินไปราว 15-30 นาทีก่อนที่สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นจะนำตัวพวกเขากลับมาทิ้งไว้ที่ริมตลิ่งและพุ่งทะยานหายไปในท้องฟ้าอย่างรวดเร็วด้วยความหวาดกลัวอย่างสุดขีดฮิกสันและปาร์เกอร์ได้ขับรถไปแจ้งความที่สำนักงานนายอำเภอเทศมณฑลแจ็คสันร้อยเอกเกรนไรเดอร์ผู้รับแจ้งความในตอนแรกยังคงแคลงใจและคิดว่านี่อาจเป็นเพียงเรื่องตลกตำรวจจึงวางแผนแอบซ่อนเครื่องบันทึกเสียงไว้ในห้องสอบสวนและปล่อยให้ทั้งคู่อยู่กันตามลำพังเพื่อหวังจะจับผิดแต่สิ่งที่บันทึกได้ในเทปลับกลับเป็นความหวาดกลัวอย่างแท้จริงที่ไม่อาจเสแสร้งเพราะปาร์เกอร์ร้องไห้และกล่าวด้วยความสติแตกว่าผมแทบจะหัวใจวายผมทนไม่ไหวแล้วผมแทบจะบ้าขณะที่ฮิกสันก็ปลอบโยนพร้อมกับแสดงความกลัวอย่างสุดขีดกังวลว่าคนจะไม่เชื่อปฏิกิริยาของทั้งคู่ทำให้นายอำเภอและเจ้าหน้าที่สอบสวนมั่นใจว่าพวกเขาไม่ได้กำลังแต่งเรื่องหลอกลวงข่าวการลักพาตัวแพร่กระจายไปทั่วประเทศดั่งไฟลามทุ่งทั้งคู่ถูกส่งตัวไปตรวจร่างกายและกัมมันตภาพรังสีที่ฐานทัพอากาศคิสเลอร์แต่ก็ไม่พบกัมมันตภาพรังสีในระดับอันตรายเพื่อความบริสุทธิ์ใจฮิกสันยังได้ตกลงเข้ารับการทดสอบด้วยเครื่องจับเท็จและผลการทดสอบระบุว่าเขากำลังพูดความจริงหรืออย่างน้อยก็สิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นความจริงต่อมาดร.เจอเลนไฮเน็กอดีตที่ปรึกษาด้าน UFO ของกองทัพอากาศและดร.เจมส์ฮาร์เดอร์ผู้เชี่ยวชาญได้เดินทางมาทำการสืบสวนและสะกดจิตเพื่อดึงความทรงจำดร.ฮาร์เดอร์ยืนยันว่าพยานทั้งสองมีความหวาดกลัวอย่างสมจริงภายใต้การสะกดจิตซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะแกล้งทำและนักวิจัยระดับโลกก็ต่างสรุปว่าประสบการณ์ที่ทั้งคู่เจอนั้นเป็นของจริงในเวลาต่อมาวิทยาศาสตร์กระแสหลักได้ตั้งข้อสังเกตและพยายามหาคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลโจนิกเคลนักสืบสวนเรื่องเหนือธรรมชาติได้เสนอทฤษฎีว่าฮิกสันอาจเข้าสู่สภาวะกึ่งฝันขณะตื่นร่วมกับอาการผีอำทำให้เห็นภาพหลอนที่สมจริงเกี่ยวกับการลอยตัวและเอเลี่ยนส่วนกรณีของปาร์เกอร์ที่หมดสติไปนั้นอาจเกิดจากอาการจิตวิทยาที่เรียกว่าอุปทานหมู่ซึ่งถูกชักจูงด้วยความกลัวและคำบอกเล่าของฮิกสันนอกจากนี้ฟิลิปเจคลาสยังโจมตีคดีนี้โดยระบุถึงข้อขัดแย้งในคำให้การบางจุดและชี้ว่าผู้ควบคุมเครื่องจับเท็จของฮิกสันนั้นเป็นมือใหม่ที่อาจขาดประสบการณ์ในการทดสอบชาร์ลส์ฮิกสันได้เสียชีวิตลงในปี 2011 ส่วนแคลวิน ปาร์เกอร์เสียชีวิตในปี 2023 ตลอดชีวิตของพวกเขาทั้งสองยืนกรานในสิ่งที่ตัวเองเผชิญมาโดยไม่เคยเปลี่ยนคำให้การเลยนอกจากนี้ยังมีเจอร์รี่แบร์และมาเรียแบร์โดยเจอร์รี่แบร์ก่อนจะเสียชีวิตในปี 2019 เขาได้สารภาพว่าในคืนที่เกิดเหตุสองสามีภรรยากำลังจอดรถอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำในคืนเดียวกันก็ได้เห็นวัตถุเรืองแสงสีฟ้าและสิ่งมีชีวิตสีเทาเช่นกันโดยที่เจอรี่สารภาพก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเพิ่มเติมอีกว่ามันไม่ใช่แค่พวกเขาเห็นสิ่งมีชีวิตสีเทาแต่ยังถูกลักพาตัวขึ้นไปบนยานลำเดียวกันในคืนนั้นและเขาก็บังคับให้ภรรยาเก็บเงียบมาตลอดเพราะกลัวถูกสังคมรังเกียจต่อมาเรียได้รับการสะกดจิตย้อนอดีตและจำได้ว่าเธอถูกนำตัวไปบนยานและถูกตรวจสอบ DNA และรังไข่โดยพวกเขาเชื่อว่าเอเลี่ยนมีเป้าหมายเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตลูกผสม
ไม่ว่าเหตุการณ์บนริมตลิ่งแม่น้ำพัสคากูล่าในคืนวันนั้นจะเป็นเรื่องราวของการมาเยือนจากต่างดาวที่แท้จริงหรือเป็นเพียงปรากฏการณ์อันซับซ้อนของจิตใจของมนุษย์คดีนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาอมตะปัจจุบันทางการได้ตั้งป้ายอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ไว้ที่ริมแม่น้ำพัสคากูล่าเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เป็นตำนานน่าสำคัญแห่งวงการ UFO ระดับโลกตลอดกาลพูดมาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมอาจสงสัยแล้วว่าแล้วมันไปเกี่ยวกับชายสวมหมวกปีกกว้างสีดำยังไงล่ะก็นั่นล่ะครับสำหรับเจ้ามนุษย์ต่างดาวที่ปรากฏตัวริมแม่น้ำพัสคากูล่าหากมันมาปรากฏตัวในมุมห้องในยามค่ำคืนภายใต้เงามืดมันอาจจะดูเหมือนกับคนที่ตัวสูงใส่หมวกปีกกว้างสีดำและใส่โค้ทสีดำบุคลิกที่ยืนแข็งทื่อเหมือนหุ่นยนต์ก็เหมือนกับคำให้การของพยานในคดีการลักพาตัวโดยมนุษย์ต่างดาวที่แม่น้ำพัสคากูล่าอย่างไม่ผิดเพี้ยนนอกจากนี้โรสแมรี่เอเลนกิลลี่นักค้นคว้าด้าน UFO สิ่งเหนือธรรมชาติและเมตาฟิสิกส์เธอได้โต้แย้งว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ไม่ใช่อาการหลอนหรือพูดผีแต่อย่างใดแต่เป็นสิ่งที่โบราณเก่าแก่หรือที่เรียกกันว่าจินนั่นเองก่อนที่คาปิบาร่าและอัลปาก้าจะชนกันมากไปกว่านี้เรามาลองดูคำอธิบายของวิทยาศาสตร์กระแสหลักกันบ้างดีกว่าครับสำหรับวิทยาศาสตร์กระแสหลักก็อธิบายว่ามันไม่ใช่อะไรนอกจากอาการผีอำหรือ sleep paralysis หรือการนอนหลับอัมพาตซึ่งช่วงการนอนหลับ REM ทำให้สมองตื่นแต่ร่างกายยังหลั่งสารที่ทำให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาตอยู่เมื่อสมองเราตื่นตระหนกพบว่าเราขยับตัวไม่ได้มันจึงสร้างภาพหลอนที่น่ากลัวที่สุดขึ้นมาเพื่ออธิบายสถานการณ์ตรงหน้าส่วนเหตุผลที่ทุกคนเห็นชายสวมหมวกเหมือนกันนั้นเราอาจจะอธิบายได้ตามทฤษฎีของนักจิตวิทยาคาร์ล จุงนักจิตวิทยาชื่อดังอธิบายว่ามนุษย์เรามี DNA ทางความทรงจำร่วมกันภาพของชายชุดดำสวมหมวกคือสัญลักษณ์ของยมทูตสัปเหร่อหรือภัยคุกคามตามประวัติศาสตร์สมองจึงดึงภาพเหล่านี้ออกมาเพื่อใช้ในการอธิบายและอาจจะรวมถึงการเสพสื่ออินเทอร์เน็ตการใช้ยาแก้แพ้ที่เกินขนาดอย่างเช่นเบอร์นาดิลหรือภาวะการอดนอนอย่างรุนแรงก็สามารถกระตุ้นให้สมองสร้างภาพหลอนของแฮทแมนขึ้นมาได้เช่นกันครับหากเงาดำนั้นมันรบกวนคุณมากนักตามทฤษฎีของคาร์ล จุงคุณอาจใช้วิธี active imagination หรือการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกโดยตรงวิธีทำนึกถึงภาพของเงาที่เรากลัวหรือภาพแฮทแมนในขณะที่เราตื่นอยู่และมีสติครบถ้วนจากนั้นลองจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งคุยกับเขาในพื้นที่ปลอดภัยถ้าทฤษฎีนี้ได้ผลเงาดำนั้นจะหายไปเองแต่ถ้าทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างที่หวังไว้นั่นอาจเป็นการกระทำสุดท้ายที่แมวดำจะได้ทำบนโลกนี้ก็เป็นได้เป็นอย่างไรกันบ้างเพื่อนๆและท่านผู้ชมคิดว่าเรื่องนี้แท้จริงแล้วมันเป็นอย่างไรกันแน่คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยหรือเพื่อนๆท่านใดมีประสบการณ์เคยโดนผีอำจะคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับและหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Legend Whisker ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ